กันครับท่านผู้ชมครับเรือลำนี้กำลังเตรียมที่จะลากอวนครับผมก็เตรียมตัวไว้นะครับ เอาอวนขึ้นเรือนะครับก็น้ำยังขึ้นมาไม่ถึงเรือก็ยังออกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวสักพักน้ำขึ้นครับน้ำขึ้นก็เรือก็แล่นได้แล้วครับท่านผู้ชมครับผมแสดงว่าคลื่นวันนี้ไม่สูงนะครับเรือออกหาปลาได้นะครับผม